ครับสวัสดีครับเมื่อนี้ผมมาทุ่งหน้าครับสมัครไว้ต้องมีครับก็เรื่องว่าตอนนี้ปล่อยก็สิมัน1 ดวง 2 ดวง 3 ดวงครับแต่ผมครับเดี๋ยวจะปล่อยขึ้นบรรยากาศดีครับพี่น้องเราจะฟังครับทุ่งหน้าในบรรยากาศมือลมแห้งสิลองปล่อยเบาลงมันต้นสิขึ้นบ่มือนี่สิลองปล่อยกับเบามันจะขึ้นว่าครับพี่น้องปล่อยเบาลงบนครับให้ลมมันจะเข้าก่อนโอ้ยลมลมแรงเตรียมตัวนะครับ1 2 3ครับบาสีชมพูครับขึ้นไปแล้วท้องฟ้าครับโอ้ยครับอันนี้บาสีครับสีเงินบาสีชมพูโอ้ผู้เชี่ยวชาญการบาครับเนี่ยตัดสีลงกระดังเลยบาสีเงินพี่น้องบาสีเงินบาสีชมพูเสียงมันยังอันนี้บาสีแดงครับพี่น้องนี่อันนี้บอลสีแดงครับสีแดงเอาลงมาปุ๊บเป็นบอลสีน้ำเงินนะครับพี่น้องหน่อยบอลสีน้ำเงินโอ้ในบอลสีน้ำเงินครับพี่น้องดวงที่2เลยสีน้ำเงินไปปุ๊บเป็นบอลโอ้บอลสีชมพูครับพี่น้องนี่ดวงที่3ครับไปอีกดวงนึงครับเป็นบอลหางครับพี่น้องสีแดงคู่กันเลยครับนี่สีแดงดวงนึงครับนี่บอลสีแดงอีกดวงนึงแดงนะครับบอลสีแดงครับอันนี้ว่าสีแดงอีกดวงหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆกันครับพี่น้องสีแดงดวงหนึ่งครับมาอีกดวงหนึ่งสีเบาสีน้ำเงินครับพี่น้องอันนี้เบาสีน้ำเงินเลยสีเงินไปปุ๊บเป็นเบามันออกสีชมพูครับมาปล่อยเบานี่ครับเบาสีชมพูครับเลยสีชมพูไปเป็นเบาใกล้ๆแต่ก่อนไปครับนี่เบาสีแดงเขากำลังขึ้นน้ำครับนี่มันเบาสีแดงครับพี่น้องเบาสีแดงว่าสีแดงครับว่าสีแดงดวงหนึ่งอันนี้ว่าสีแดงดวงหนึ่งครับพี่น้องเป็นสีแดงดวงหนึ่งครับ